ร้านค้าร้านนี้จึงรู้สึกว่าไม่ได้แล้วฉันจะต้องเชิญใครมาแน่ เชิญมาคนแรกนี่โปรเจกต์ที่ 1เชิญสินแสมาจัดฮวงจุ้ยไม่โทษเดี๋ยวฟังก่อนพี่พูดได้ถูกแต่มันจะมีมุมมองหลายอื่นครั้งแรกเชิญสินแสมาจัดฮวงจุ้ยเราสอนกันอย่างฟ้าดินคนนะคำว่าฟ้าดินคนอ่ะเอาภาพดินมาก่อนเราเรียกว่าเชิญสินแสสินแสมาเห็นหน้าร้านมันจะมีเด่นได้ยังไงเพราะอะไรพื้นที่หน้าร้านต้นไม้อะไรก็บังหน้าร้านไปทั้งหมดคนผ่านไปผ่านมาก็ไม่เห็นทุกอย่างก็เก่าโทรมดูไม่เด่นประตูก็ไปตั้งอยู่ในมุมอับมันไม่รู้เลยว่าในร้านเนี้ยขายอะไรไม่ได้มีความเด่นเลยใช่ไหมสินแสจึงใช้ศาสตร์ฮวงจุ้ยอย่างจ๋าๆเปิดพื้นที่รับพลังอะไรที่ขวางรกหน้าบ้านก็เคลียร์ดึงดูดพลังสินแสก็ใช้อะไรสีสันป้ายอะไรต่างทำให้มันดูเด่นสะดุดตาขึ้นเปิดไฟในร้านเปิดไฟหน้าบ้านให้เห็นสินค้าแล้วก็โชว์สินค้าได้มากขึ้นจากที่มองข้ามไปแล้วจากที่มองข้ามไปนะคราวนี้กลับมาเด่นมากสะดุดตามากทั้งแสงสว่างทั้งไฟวิ่งหรืออะไรต่างหรือสินค้าป้ายสินค้าทุกอย่างเห็นละเอียดมากอย่างเนี้ยสินแสจะจัดฮวงจุ้ยเราเรียกว่าดึงดูดอันดับแรกเปิดพลังประตูมันอยู่มุมอับไม่ได้เห็นว่าในร้านขายอะไรมันไม่น่าเข้าน่ากลัวผลคือเอามาตั้งในตำแหน่งที่ถูกคือแปลว่าเด่นสะดวกเข้าง่ายนึกออกไหมครับแล้วเคลียร์ทางให้ลูกค้าสามารถเข้ามาจอดรถได้ด้วยอะไรได้ด้วยในหน้าร้านนี่คือที่มาที่คาฟูเจโลตัสจะมีพื้นที่หมิ่งฐานด้านหน้าของตัวอาคารที่ถอยเข้าไปกฎข้อนี้บุญถาวรนะครับตระกูลเขาบังคับไว้เลยว่าจะเปิดบุญถาวรที่ไหนต้องถอยลึกที่สุดในที่เพื่อเปิดพื้นที่ด้านหน้าเราเรียกว่าลานรับพลังลูกค้าคือพลังจดมึงอย่าไปคิดว่าพลังคืออะไรพลังคือลูกค้าอ้าวจริงไหมล่ะถ้าดึงดูดแต่พลังที่เข้ามาแต่ลูกค้าไม่มีดังนั้นพลังคือลูกค้าจำไว้เลยลานรับพลังคืออะไรรับลูกค้าร้านอาหารใดเขาไม่มีที่จอดรถพี่ว่าเจ๊งไหมไม่มีวันโตอย่างนี้ดีกว่าแน่ๆใช่ไหมล่ะเพราะที่จอดรถสังเกตไหมร้านดังๆมันจะขยายที่จอดรถไปเรื่อยๆบางครั้งด้านหน้าถึงมาด้านข้างเห็นไหมครับปั๊มน้ำมันบางที่เป็นจุดพักรถพี่สังเกตไหมขยายที่จอดรถไปเพิ่มพื้นที่เช่าร้านค้าแสดงว่าสร้างลานรับพลังจัดได้พลังพี่ลองคิดดูนะร้านอาหารร้านนี้อร่อยมากแต่ไม่มีที่จอดรถต้องไปจอดเลย100 เมตรแล้วตอนเที่ยงแดดร้อนกูไม่แดดจริงๆไม่เดินย้อนกลับมาด้วยอันนี้คือความเป็นปกติของคนส่วนใหญ่นะครับแดดเปรี้ยงแต่มันอร่อยแต่เดินไป100 เมตรอ่ะพี่ไม่เสียแต่ถ้าจอดรถได้สะดวกเลยครับเอาเดินมาร้อนตอนกลับฝนตกชิบหายเลยคราวนี้ชีวิตจริงเหมือนกันไม่เหรอตอนเข้าไปฝนยังไม่ตกใช่ไหมแต่เวลาตอนกลับมาเชื่ออย่าถามไอ้ทุกคนในห้องเนี้ยตอนกินอาหารเสร็จหลายๆมื้อก็เคยเจอฝนตกตอนขากลับไม่ใช่หรือนั่นคือความเป็นจริงของคนนี่ดังนั้นอ่ะการมีลานรับพลังของตัวเองย่อมจะดีขนาดตัวอาคารธุรกิจที่จะใหญ่โตลานรับพลังจะต้องใหญ่และเด่นมีคำถามได้ครับคือถ้ามันกว้างไปเนี่ยเวลาดูมันจะดูว่ามันลึกหลักฮวงจุ้ยแปลว่าสมดุลกับอะไรฟังไว้ก่อนขนาดธุรกิจและจำนวนลูกค้าจริงคอนโดเราจะสร้างก็ต้องเวทที่จอดรถเท่ากับใกล้เคียงกับจำนวนห้องนึกออกใช่ไหมแต่ถ้าเป็นคอนโดประเภทอย่าโกรธนะครับลุมพินีระดับยกมาตรฐานคำว่าแฟลตขึ้นมาให้กลายเป็นราคาถูกด้วยแต่เป็นคอนโดที่สูงขึ้นที่จอดรถได้แค่ 40% ของจำนวนห้องทั้งหมดแปลว่ามึงแย่งกันให้ดีเถอะถ้ามาหลัง4 ทุ่ม5 ทุ่มนะเป็นไงบ้างชีวิตแต่ถ้าเป็นคอนโดอย่างหลายๆคอนโดนะออกนะครับ1 ห้องจัดมี1 ที่จอดรถจะเป็นล็อกเฉพาะเลขที่ให้เลยไอ้อย่างนี้ต่างหากแสดงว่าทุกอย่างต้องดูในเรื่องสมดุลดังนั้นวิชาฮวงจุ้ยคือการจัดการด้วยสมดุลเมื่อกี้ชอบเกิดเวลาว่าวิชาฮวงจุ้ยคือลมและน้ำใช่ไหมการบริหารจัดการลมและน้ำอย่างสมดุลนั่นคือฮวงจุ้ยอะไรเป็นตัวบริหารจัดการลมและน้ำล่ะตอบมาสิผิดแผ่นดินที่เราเรียกว่าธาตุดินพี่ครับนึกภาพฮวงจุ้ยแปลว่าลมและน้ำใช่ไหมช่องเขากำเนิดลมไหมทิศกำหนดควบคุมทิศทางลมไหมและร่องเขายอดเขาเป็นตัวกำหนดทิศทางลมนึกออกใช่ไหมแล้วก็ร่องเขาหรือชายเขาที่เกยกันเป็นกำหนดทิศทางน้ำไหมแสดงว่ารู้ไหมฮวงจุ้ยกำหนดไว้ว่าธาตุดินคือแม่ธาตุ
ทุกสิ่งมีชีวิตในโลกล้วนเกิดจากดินและอาศัยอยู่บนดินแม้แต่นกหรืออะไรก็แล้วแต่ที่บินอยู่เกาะบนยอดไม้หน้าผาเป็นส่วนหนึ่งของดินดังนั้นวิชาฮวงจุ้ยใช้อะไรการบริหารจัดการดินในการควบคุมลมและน้ำอยู่ในเนินดินยังไงอยู่ในดินยังไงไม่ให้น้ำท่วมและไม่ให้อับลงจดนิยามเล็กๆไว้จงได้น้ำซ่อนลงฮวงจุ้ยถ้ามีน้ำยังไงก็มีความเจริญซ่อนลมหมายความว่าอยากให้ลมมันแรงแต่กระแสลมยังพัดมาเรื่อยๆยังรู้ว่ามันมีลมอยู่นี่คือการบริหารจัดการที่ดีนี่คือทฤษฎีของมันแค่นั้นเองดังนั้นดินคือแม่ธาตุในทางฮวงจุ้ยเดี๋ยวเราจะมาเรียนในเรื่องธาตุภาคบ่ายต้องจบในเรื่องโหลสูงทุกอย่างหรือไม่ก็จบได้ทิศจริงวิชาผังเลยคราวหน้าต้องจบอัฏฐเรือนหรือไม่ก็ขึ้นดาวเอกโหดแน่เพราะอะไรเรียนกับโชคต้องพัฒนาตนถ้าไปเรียนมาแล้วดักดานไม่กลับไปฝึกไม่กลับไปอ่านไม่กลับมาเตรียมตัวอย่าเรียนแล้วครูก็ไม่คืนเงินด้วยจบข่าวดังนั้นนะครับเราพูดในเรื่องหลักการเพราะอย่าลืมโชคกล้าอวดตัวที่เนี่ยสอนอาจารย์ฮวงจุ้ยเยอะมากที่เห็นนะบอกไปก่อนแล้วปีนี้ดูหนังสือโชคจะเปิดตัวเต็มที่จะมีหนังสือประมาณ4 เล่มฮวงจุ้ยน่าจะมี2 เล่มแต่เล่มที่ออกมา 2-3 เดือนเนี้ยเราเรียกว่าฮวงจุ้ยคาสิโนเพื่อเปิดใจให้เห็นว่าอัปมงคลคืออะไรแล้วทุกวันนี้ห้างร้านทุกอย่างในเมืองไทยทุกที่จัดด้วยเคสเนี่ยที่คาดลูกค้าแต่ลูกค้าเมืองไทยไม่เคยรู้เดี๋ยวจะมาสอนกันให้ละเอียดที่สุดแล้วจะเห็นกันเนี่ยเขาจัดเพื่ออะไรห้างร้านรีสอร์ทโรงแรมคาสิโนจัดยังไงร้านค้าทุกร้านจัดอย่างนี้เป๊ะอยากให้รู้ว่าเขาจัดอะไรแล้วพี่จะรู้นี่คือสิ่งที่เรียนรู้วันนี้คือห้ามนำไปจัดในบ้านแต่จงนำไปสร้างเป็นกับดักเพื่อสร้างเหยื่อล่อลูกค้าหรือใครเข้ามาแต่ในบ้านไม่ควรมีเพราะมันเป็นแค่เครื่องมือในการดักเพื่อฆ่านักธุรกิจคือนายพรานฟังไว้ก่อนนะนักธุรกิจคือนายพรานเปรียบเสมือนการทำธุรกิจนายพรานต้องวางกับดักไหมอันดับแรกนายพรานต้องไปหาแหล่งที่สัตว์อยู่เวลาทำธุรกิจพี่ก็ต้องไปหาแหล่งลูกค้าจริงไหมเราเรียกว่าข้อแรกคือสำรวจชัยภูมิอันนี้แค่เกินๆนะยังไม่ได้ลงรายละเอียดแต่เดี๋ยวคราวหน้าจะมาลงเก็บไปเรื่อยๆนายพรานจะต้องสำรวจชัยภูมิต้องไปดูก่อนว่าโป่งไหนสัตว์เดินสัตว์ผ่านสัตว์ลงมากินเมื่อได้แล้วแผ่วถางเพื่อเอากรงมาวางหรือต่อกรงขึ้นมานั่นก็คือการลงมือสร้างธุรกิจปากกรงควรจะหันไปทางทิศทางที่สัตว์เดินหรือพลังผ่านไม่ใช่หันตูดกรงหรือหันตูดร้านค้าไปถนนที่ลูกค้าผ่านนี่คือกำหนดทิศทางเข้าใจไหมนี่คือการสร้างด้วยฮวงจุ้ยไงขนาดในภัยต้องวางกรงไปทางปากล่อในทิศทางที่ปากทางที่สัตว์มันผ่านนี่คือว่าฮวงจุ้ยกำหนดทิศทางประตูไงไม่ได้แปลว่าองศาดีนะถ้าเอาขอโทษเส้นทางไหนลูกค้าผ่านแล้วเห็นแล้วเด่นว่ามันดักได้อันนั้นต่างหากแต่ถ้าเป็นสำนักหลายๆต้ององศานี้ต้องนำกรนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฟังกูตามแก้งานมาเกือบทุกงานโชคมีผลงานฮวงจุ้ยของตัวเองที่การแก้งานของทุกสำนักแค่นั้นจบมีตัวอย่างให้เพราะอย่างน้อยแต่ข้อนี้น่าจะเจอตัวอย่างสักประมาณ30-40 ตัวอย่างให้เห็นจะได้เห็นว่าเป็นไงแล้วขอโทษบางครั้งก็เร็วด้วยเอาผลงานที่เขาจัดแล้วคนไปจัดแต่ที่บางคนนั้นมีลายเส้นตัวเองมีอะไรต่างๆเข้ามาให้ดูด้วยว่าเป็นยังไงบ้างที่หลงว่าจัดแล้วสำเร็จเพราะถ้ามันสำเร็จมาเชิญกูทำไมอย่างนี้เราก็จะให้เห็นดังนั้นลืมตรงตามหลักธรรมชาติเลยอะไรอะไรละในพานดักสัตว์ในพานดักสัตว์สำรวจนึกออกไหมเพื่อแผ่วถางหาที่ให้ได้ก่อนเมื่อที่จึงวางกับดักเสร็จแล้วจึงใส่เหยื่อเช่นทำร้านค้าเสร็จแล้วใส่เหยื่ออะไรทำป้ายแสงไฟหรือแสงอะไรต่างฮ่องกงตึกแต่ละตึกสีสันยังไงบ้างวิตอเรียเป็นไงบ้างนั่นแหละเราเรียกว่าใส่เหยื่อเห็นไหมที่แน่ๆไปฮ่องกงทุกคนต้องไปวิตอเรียเพื่ออะไรไปดูแสงสียิ่ง2 ทุ่มมันจะได้มีพลุมีอะไรด้วยนั่นแหละเรียกว่าใส่เหยื่อเพื่อดึงดูดแล้วสุดท้ายใส่เหยื่อทำอะไรปรับธรรมชาติปรับสิ่งแวดล้อมเอากิ่งไม้มาสัดทางไม่ให้เห็นว่ามันเป็นกรงหรืออะไรต่างที่มันพิฆาตหรือน่าเกลียดหรือสัตว์มันรู้ว่าเป็นกรงที่จะมาจับมันนึกออกใช่ไหมก็เอากิ่งไม้มาพาพื้นที่ธรรมชาติถึงเกิดจริงไหมแล้วสุดท้ายบางในพันบางคนก็เชือดคอให้เลือดหรือเอาเลือดโรย
บางครั้งเขาจะไม่ค่อยเอาเหยื่อนะครับ สมมติเอาดักเสือเอาแพะมาผูก ก็ทำให้การเลือก เขาก็ต้องเทเลือดด้วย เพราะกลิ่นเลือดมันคาวใช่ไหมมันจะกระจายไปได้ไกลมันจะเรียกเสือมาได้ง่ายด้วย แสดงว่าก็ใส่ตัวเล่นพิเศษเราเรียกว่าขับกล่อมบรรยากาศ ก็ใส่พื้นที่กลิ่นหอมเข้าไปสิร้านทุกร้านที่เราเข้าไปรู้สึกมีกลิ่นหอมยังไงบ้างอโรมาประทับใจไหมดังนั้นพื้นที่กลิ่นหอมในบ้านพวกพี่ขาดแต่ที่มีกลิ่นหอมประเภทหนึ่งในห้องน้ำคือกลิ่นอับชื้นกลับไปแก้นึกออกไหมครับในพานจะต้องจัดฮวงจุ้ยเหมือนกันร้านค้าเดินผ่านสตาร์บัครู้เลยเป็นสตาร์บัคเพราะได้กลิ่นเขาคั่วแล้วเผา เพื่อให้ได้กลิ่นพิเศษแล้วแรงเป็นพิเศษ ใช่ เวลาปุ๊บน้ำลายมาเลยสอนึกถึงมะนาวนึกถึงมะขามจิ้มเปรี้ยวๆเผ็ดๆน่ะน้ำลายฟูกันเลย อารมณ์เป็นงั้นนึกออกไหมครับเพราะอะไรไหมในยักษ์ที่ซ่อนเลนที่มีผลต่อฮวงจุ้ยขั้นเทพเลยนะจิตใต้สำนึกจงเล่นจิตใต้สำนึกมนุษย์เราใช้สติ 10%นึกออกไหมในสมองแต่อีก 90% เป็นส่วนหนึ่งของจิตใต้สำนึกที่ถูกกระตุ้นโดยไม่ได้คิดไม่ได้รับรู้แต่มันจะซึมอัตโนมัติโชคกำลังใจพี่เล่นในกับจิตใต้สำนึกคนคือแต่ก่อนมีการตอนนี้มีกฎหมายออกแล้วแต่ก่อนหนังมันจะเป็นเนกาทีฟมันเป็นเราเรียกว่าเซลลูลอยด์ใช่ไหมครับ16 ภาพ16 เฟรมเท่า1 วินาทีนี่คือการเคลื่อนไหวของภาพจะมีบางบริษัทโฆษณาบางที่นะครับโค้กเอา1 ภาพของโค้กใส่ไปใน1 เฟรมใน16สายตาปกติเป็นไงบ้างมองไม่ทัน มันไม่ทัน แต่จิตใต้สำนึกมันรับรู้มันจะซึมของมันจะออกมาแล้วทุกคนอยากกิน ใช่ นี่คือการสะกดจิตที่เรียกว่าการไซโคทอแมตอย่างหนึง ใช่อันนี้เป็นศาสตร์ที่เราค้นพบ นี่คือความเป็นจริงก็บอกแล้วว่าเราเจ๋งเราจะเรียนกันทุกด้านทั้งการตลาดทำไงให้เจ๋งบอกแล้วว่าคอร์สนี้เป็นโมเดลแห่งการฮวงจุ้ยธุรกิจเต็มรูปแบบคือฮวงจุ้ยทุกอย่างที่เขาเป็นแต่เน้นการขับเคลื่อนธุรกิจเพราะหนังสือเล่มต่อไปของโชคฟ้าดินคนคัมภีร์วิถีด้วยจะเป็นวงเป็นทั้งการดูการเห็นปรับชะตาปรับฮวงจุ้ยแล้วก็การตลาดขั้นเทพมันเป็นหนังสือ how to อันนี้ก็บอกไว้ก่อนที่จะออก มีราคาพิเศษสำหรับลูกศิษย์ด้วย ผู้ขายแพงเป็นดับเบิลครับ เอ้าลูกศิษย์มันหาเงินง่ายๆอยู่คนนี้ ดังนั้นนะครับกำลังจะบอกเลยว่า อยากได้อะไรกับชีวิต จงคิดด้วยสติจดไว้สติเป็นเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ทำให้ชีวิต ผ่านพ้นทุกอุปสรรคและปัญหาสติมีค่าเท่ากับการจัดการนึกภาพออกไหมชีวิตคนจดใหม่นะงานเงินความรักสุขภาพนี่คือ4 ปัจจัยของชีวิตงานเงินความรักสุขภาพจริงไหมทุกคนทำงานเพื่อได้เงินทำเงินเมื่อได้เงินแล้วจึงสะสมหรือมีความพร้อมหรือครอบครัวแล้วสุดท้ายก็รอวันตายด้วยปัญหาเริ่มต้นต้องทำงานไอกระบวนการเรียนนะครับพ่อแม่เลี้ยงช่างแม่งมันแต่เวลาเรียนจบเราต้องทำงานไหมทำงานแล้วก่อเกิดรายได้ไหมนี่คือเรื่องเงินสะสมทรัพย์ก็อยู่ในเรื่องเงินแล้วสุดท้ายเมื่อมีความพร้อมก็ต้องมีครอบครัวไหมแล้วสุดท้ายก็ในเรื่องสุขภาพต้องดูแลหรือไม่ก็ทุกคนต้องป่วยยิ่งบ้านไปต้องป่วย100%ความดันเบาหวานต่างๆก็ต้องเกิดขึ้นดังนั้นนะครับ4 ปัจจัยเนี้ยหมอดูหรือสินแสฮวงจุ้ยเวลาจัดแก้จะต้องอยู่ใน4 ปัจจัยนี้เพราะเป็นปัญหาที่เที่ยงแท้แต่ต้นเหตุของปัจจัยเจ็บป่วยไม่มีเงินลำบากไหมมีความรักที่ดีมากแต่ไม่มีปัญญาเลี้ยงเขาก็อยู่ยากอีกนะแต่เงินมาจากไหนล่ะงานแสดงว่าจุดเริ่มต้นชีวิตที่ดีต้องทำงานที่มั่นคงหรือมีรายได้ที่ดีหรือช่องทางนี้แล้วจึงก่อเกิดเงินที่ได้ระดับหนึ่งถ้าเงินระดับนั้นยังไม่พอก็เพิ่มช่องทางรายได้ต่อไปอีกแสดงว่า4 ปัจจัยที่การดำเนินชีวิตฮวงจุ้ยต้องเข้าไปมีบทบาทจัดยังไงให้งานดีจัดยังไงให้เงินมีเงินเก็บ
คนรวยทุกคนต้องมีเงินเก็บไม่ใช่เงินหมุนเพราะพลาดเมื่อไหร่เงินหมุนจะกลายเป็นดอกเบี้ยแล้วจะไม่เหลือเก็บเลยนะดังนั้นนะครับ เวลาเราจัดธุรกิจหรือจัดฮวงจุ้ยต่างๆต้องมามองใน4ปัจจัยให้ได้ก่อนว่าต้นเหตุของปัญหาชีวิตเกิดจากไม่มีงาน หรืองานที่ทำไม่มีปัญญาเลี้ยงครอบครัวหรือภาระได้มากพอเพราะอะไรกิเลสไม่เคยคอยงั้นจดไปใหม่เดี๋ยวจะมาอธิบายย้อนนี่คือให้หัวข้อไปก่อนเฮ้ยฟังไว้ก่อนทุกคอร์สที่โชคสอนไม่เคยเหมือนกันเลยไม่เคยเหมือนกันจริงๆท่านอาจารย์ก็น่าจะรู้ในเรื่องฮวงจุ้ยอาจารย์พูดค้างไว้เดี๋ยวลืมเลยของใหม่อะไรวะใช้งานใจในการเอาชีวิตก็เห็นความของปัญหาเกิดจากสี่อย่างนี้มัน4 อย่างนะการจัดฮวงจุ้ยต้องให้ชีวิตคนนี่ครับ4หัวข้อนี้สำคัญมากดังนั้นเวลาทำอะไรต่างๆนะครับจงคิดก่อนว่างานดีไหมเงินพอได้พอเก็บพอเหลือพอไหมแล้วค่อยบริหารจัดการเรื่องความรักแต่คนบางคนมองข้ามสเต็ปไม่มองถึงต้นเหตุของความรักว่ามันต้องมีงานที่มั่นคงพ่อแม่ผู้หญิงคนหนึ่งจะไว้ใจให้ปล่อยให้ลูกสาวไปอยู่กับใครได้ผู้ชายต้องมีงานไหมมีเงินที่ดีไหมแต่ผู้ชายเวลามองกูรักมึงต้องมาอยู่กับกูให้ได้มึงต้องรักกูให้ได้มึงต้องทนกูให้ได้ผู้ชายข้ามขั้นตอนจาก1 ไป 3มันต้องผ่าน1ก่อน1ให้มั่นคง2มีเงินเก็บที่ดีความรักถึงมั่นคงแล้วค่อยมาดูแลสุขภาพเพราะในเรื่องความรักแปลว่าตัวบุคคลทั้งเราและเขาหรือคนที่เรารักพ่อแม่ด้วยนะความครอบครัวแล้วก็สุขภาพ2ด้านตรงนี้มีแต่เรื่องใช้เงินแต่2ด้านแรกมีแต่ทำงานและเหนื่อยเพื่อหาเงินดังนั้นกำลังจะบอกว่าทุกคนสามารถที่จะหยุดสร้างรายรับได้แต่ชาตินี้ทั้งชาติจนตายไม่สามารถหยุดรายจ่ายได้แสดงว่าพี่ทุกคนจะต้องหาให้พอกับสิ่งที่จ่ายจริงไหมเกิดมาปุ๊บมีแต่รายจ่ายจริงไหมตั้งแต่เสียกูแวแรกจนถึงตายแล้วก็ไม่พอยังถูกจ่ายกองเต็กไงเชงเม้งไงต้องรวมลูกหลานไปต้องไปซื้อของไหว้ทำนู่นทำนี่บูชาเป็นไงบ้างขนาดตายแล้วก็ยังต้องให้ลูกหลานยังเดือดร้อนลูกหลานในการเสียเงินเสียทองอีกจริงไหมล่ะอ้างว่าเต็มใจแต่บางคนอ่ะไอคนรวยบอกว่าเต็มไอคนไม่พร้อมอ่ะมันก็อยากจะไหว้ชุดใหญ่เหมือนคนอื่นแต่มันไหว้ไม่ได้ยังไงบ้างมันก็อึดอัดใจเหมือนกันนะจะไม่นึกถึงโมซาร์ทดังนั้นกำลังชีวิตจริงคืออะไรเสียงแรกแห่งชีวิตเรียกร้องเงินตายไปแล้วก็ยังพากเงินไปได้อีกนะยังล้วงกระเป๋าเลยนะมนุษย์เรานี่เจ๋งมากแต่เวลาหาเงินช่วงเวลาหาเงินมนุษย์จริงๆนะครับเต็มที่แค่40 ปีตั้งแต่20 ถึง 60โดยประมาณนี้นะแต่ช่วงใช้เงินเต็มที่นะครับไอ้40 ถึง 60นั่นแหละคือหาเงินนั่นแหละอย่าลืมนะช่วงใช้เงินมนุษย์เต็มที่ก็คือไอ้ช่วงหาเงินนั่นด้วยเพราะยิ่งหาเงินได้มากภาษีสังคมก็มันจะสูงเป็นเลนส์ตามตัวเลยแสดงพี่ต้องมองให้มันขาดด้วยนะครับว่าหยุดที่จะหาเงินมันไม่ได้ดังนั้นนะครับอย่าโกรธนะอย่าตอแหลว่ากูพอเพียงกับกูเพราะพี่ก็เห็นอยู่แล้วว่ารายจ่ายไม่เคยค่าเงินเฟ้อเงิน100 บาทซื้อของได้น้อยลงมันเกิดขึ้นทุกปีและตลอดทั้งชีวิตเรายุคพวกพี่เคยเจอข้าวอะไรกะเพราจานละ15-20นึกออกใช่ไหมปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างไข่ดาวนี่ก็40-45ไม่ใช่หรือก๋วยเตี๋ยวพ่อมึงจานละ40-45-50ทุกวันเนี้ยรู้ไหมครับแต่ก่อนไม่ไงบ้างอนุสาวรีย์ยังขาย3 บาทนึกออกไหมขึ้นมา5 บาททุกวันนี้มัน10 บาทก็ลองนึกภาพดูสิชีวิตดังนั้นหยุดไม่ได้เพราะอย่างน้อยอย่าโกรธนะครับคนทุกคนพร้อมจะอ้วนในบ้านปลายเสื้อผ้าต้องขยายเอวต้องขยายทุกคนเคยผ่านเอวช่วง25กันทุกคนแต่วัยไหนไม่รู้แต่ปัจจุบันนี้ถามเลยว่ามันอยู่เคิร์ฟตรงไหนตรงนี้หรือเอวหรือว่าตรงนี้คือเอวแล้วอะไรอย่างเงี้ยไงต้องตอบโจทย์ให้ได้นี่คือความเป็นจริงแสดงว่ามนุษย์พร้อมเติบโตในเรื่องภาระโครงสร้างมนุษย์โตไปมันเป็นนัยยะที่ว่าพี่ครับแต่ก่อนเล็กๆกับพื้นที่ผิวน้อยฟอกสบู่เป็นไงบ้างก้อนหนึ่งอยู่ได้นานไหมแต่เวลาพื้นที่ผิวมากแม่งก้อนหนึ่งอยู่ได้ไม่กี่วันแล้วเห็นไหมล่ะดังนั้นผู้หญิงครับ
อย่านมโตตูดใหญ่หรืออ้วนนะครับเดี๋ยวพื้นที่ผิวมันจะมากเปลืองสบู่ดังนั้นนะครับมองในตรรกะอย่าทำไปเล่นนี่คือชีวิตจริงนี่คือฮวงจุ้ยฮวงจุ้ยคือการบริหารจัดการสมดุลทุกอย่างด้วยความเหมาะสมความสูงก็มีสมดุลถึงน้ำหนักจริงไหมเบาหวานความดันก็มีสมดุลว่าน้ำหนักควรแค่ไหนจริงไหมคนผอมๆเป็นความดันเบาหวานเป็นไปได้ยากมากหรือไขมันไม่ออกไหมเกี่ยวได้ยากแต่คนที่ตัวใหญ่หรืออ้วนมากๆมีโอกาสเป็นไขมันความดันคอเลสเตอรอลต่างๆสูงไหมแสดงว่าทุกอย่างจะมีสมดุลของมันว่าอยู่แค่ไหนปลอดภัยหรือไม่เป็นผอมไปก็ขี้โรคอ้วนไปก็ขี้โรคฟิตแอนด์เฟิร์มดีที่สุดแต่ตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วกำลังจะตามพวกพี่ไปแล้วดังนั้นนะครับดูแลตัวเองด้วย4 ปัจจัยที่เราเรียนกันเมื่อกี้ที่เราจดนี้ใช่ไหมงานเงินความรักสุขภาพจัดฮวงจุ้ยเอาใหม่เอาประโยคใหม่เลยเห็นบ้านรู้คนเห็นคนรู้ปัญหาเห็นปัญหารู้ทางออกเห็นทางออกพบความสำเร็จตรงนี้เป็นตัวเติมสติพวกพี่นะพี่จ๋าโชคมันจะบอกหัวใจคุณช่วยฟังแล้วนะพี่จดบรรทัดใหม่ลงมาใหม่นะเขียน1ผมช่วยในใจแล้วแถวเดียวกันเลยนะ2ผมช่วยบนร่างกาย3ผมช่วยบ้านเรือนหรือเคหสถานนึกออกไหมครับ4ผมช่วยแห่งศรัทธาเขียนแถวเดียวกันเลย